ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนี้มีพระเคราะห์3ดวงที่ย้ายราศีซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลเองอีก2ดวงก็คือดาวอาทิตย์และดาวพุธถึงแม้ว่าดาวอังคารที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสินทรัพย์และการเงินในฐานะที่เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระยังคงโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังเป็นตำแหน่งปรกเกษตรอยู่ในเรือนมรณะหมายถึงเรื่องของการสูญเสียและโคจรกุมอยู่กับดาวมฤตยูสัญลักษณ์แห่งความไม่แน่ไม่นอนความพลิกผันแต่ดาวศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัวตั้งแต่วันที่6กรกฎาคมไปถือว่าเป็นการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภแม้ว่าจะมีการสูญเสียรายได้หรือการเงินไปบางส่วนแต่ก็จะมีโชคลาภด้านอื่นมาทดแทนโดยในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่6กรกฎาคมเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลกำลังมุ่งมั่นจดจ่อกับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานเพราะได้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะและทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไปถึงดาวเสาร์ที่กำลังโคจรอยู่ในเรือนอริส่วนดาวเจ้าเรือนอริคือดาวพฤหัสบดีก็กำลังโคจรกุมอยู่กับดาวประจำตัวในเรือนกัมมะแต่ปรากฏการณ์แห่งดวงชะตาลักษณะเช่นนี้จะเหมาะกับชาวลัคนาราศีตุลที่คลุกคลีอยู่กับการแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นปัญหาของคนทั่วไปสามารถสร้างเงินสร้างรายได้สร้างโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีตุลได้ด้วยยกตัวอย่างสายงานเหล่านี้ก็เช่นคนที่อยู่ในสายช่างสายการแพทย์สายของนักกฎหมายหรือคนที่เป็นโค้ชโดยหลังจากวันที่6กรกฎาคมเวลา 5:19 นาทีเป็นต้นไปดาวศุกร์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะคือเรื่องของผลประโยชน์รายได้พิเศษหรือโชคลาภจะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวเอาผลประโยชน์จากหน้าที่การงานที่ได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้แถมซ้ำยังมีโอกาสได้รับโชคลาภแบบฟุกๆเพราะเมื่อดาวประจำตัวย้ายราศีแล้วได้ไปเล็งกับพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นพระเคราะห์คู่โชคลาภแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันไม่ทันได้วางแผนไว้ก่อนเป็นลักษณะที่พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะส่วนสาเหตุแห่งโชคลาภนี้ก็จะมาจากเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาสัตว์เลี้ยงของสะสมหรือผู้ที่อ่อนวัยกว่าอีกทั้งเมื่อดาวศุกร์ย้ายราศีแล้วนะครับถือว่าหลุดออกจากการทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่โคจรอยู่ในเรือนอริเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะปัญหาที่เกิดขึ้นจุกจิกกวนใจที่มีสาเหตุมาจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทุเลาเบาบางจางคลายลงไปส่วนคนที่เคยมีปัญหากับคนรอบข้างหรือญาติพี่น้องแรงปะทะระหว่างทั้งสองฝ่ายจะลดน้อยลงคนที่กำลังมีคดีความมีช่องทางหรือโอกาสแห่งการไกล่เกลี่ยจบกันได้หรือมีส่วนได้เปรียบกว่าคู่ความพระเคราะห์ลำดับต่อมาที่ย้ายราศีก็คือดาวอาทิตย์ครับซึ่งตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่17กรกฎาคมดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหมายถึงโชคลาภกำลังโคจรอยู่ในเรือนสุภะหมายถึงความสำเร็จหรือตีความเกี่ยวกับบุคคลก็จะเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ฉะนั้นนอกจากโชคลาภจะมาจากเรือนปุตตะแล้วยังมีโอกาสได้รับจากเรือนสุภะตามปรากฏการณ์อันนี้อีกด้วยหากเกิดว่ามีปัญหาอันใดนะครับให้พยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานบุคคลเหล่านี้จะเป็นคนที่คอยซัพพอร์ตช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของเราได้ตามความหมายที่ดาวเจ้าเรือนสุภะคือดาวพุธโคจรเป็นเกษตราธิบดีหลังจากวันที่17กรกฎาคมเวลา 9:31 นาทีดาวอาทิตย์จะได้ทำการย้ายราศีเข้าสู่เรือนกัมมะไปกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีเป็นพระเคราะห์คู่มิตรด้วยดาวอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างครับจึงส่งผลดีเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออย่างน้อยก็มีข่าวดีในหน้าที่การงานเกิดขึ้นหรือบางคนที่กำลังตกงานอยู่ก็มีโอกาสได้รับคำแนะนำที่ดีจากเพื่อนฝูงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับหน้าที่การงานในช่วงนี้หรือใครที่ได้งานใหม่ถือว่าเป็นส่วนปัจจัยในการสร้างรากฐานความมั่นคงระยะยาวในอนาคตได้เลยนะครับเพราะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะแล้วได้ไปทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นนัยยะแห่งความมั่นคงของชีวิตพระเคราะห์คู่นี้ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่ธาตุและก็ถือว่าเป็นธาตุไฟอีกด้วยนะครับที่ส่งเสริมกำลังของลัคนาของชาวราศีตุลที่เป็นราศีธาตุลมกำลังไฟและกำลังลมจึงมีส่วนส่งเสริมซึ่งกันและกันเพราะถ้าหากที่ใดมีไฟอากาศจะเกิดการเคลื่อนไหวเป็นกำลังของธาตุลม
ส่วนธาตุลมนี้เองก็จะมาสนับสนุนช่วยเหลือให้ไฟมีกำลังเพิ่มขึ้นณจุดที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีมาอยู่นี้เรียกว่าตำแหน่งมหาจักรและได้รับแรงเสริมจากพระเกศซึ่งนัยยะหนึ่งเป็นความหมายเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเจ้าที่เจ้าทางเทวดารักษาบ้านเรือนอาคารที่อยู่อาศัยเพราะโคจรอยู่ในเรือนพันธุจะให้คุณให้พรให้นิมิตที่ดีกับเจ้าชะตาคนที่ไม่เคยทำบุญบ้านเลยก็ควรทำสักครั้งหนึ่งนะครับหรือหากได้สร้างบุญกุศลครั้งใดก็ควรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตาให้กับท่านทั้งหลายเหล่านี้กระทั่งถึงวันที่31กรกฎาคมดาวพุธจะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนกัมมะเป็นเรือนของดาวจันทร์เป็นพระเคราะห์คู่มิตรคนที่ทำงานประจำจะได้รับหน้าที่งานใหม่เพิ่มขึ้นส่วนคนที่ทำงานส่วนตัวก็มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนความรู้ทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการงานเพิ่มขึ้นบางคนก็สามารถใช้สติปัญญาความรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆตามอิทธิพลที่ดาวพุธย้ายราศีไปกลุ่มอยู่กับดาวพฤหัสบดีสติปัญญาอยู่ในเรือนกัมมะเพิ่มเติมเสริมแต่งให้เป็นอาชีพที่2ที่3สามารถเพิ่มรายได้ให้กับชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของความรักเป็นพระเคราะห์ดวงเดียวกับเรื่องของการเงินและสินทรัพย์อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าโคจรอ่อนแรงอยู่ในเรือนมรณะและกลุ่มอยู่กับดาวมฤตยูให้ระมัดระวังสุขภาพของคู่ครองหรือมีโอกาสจะห่างกันสักระยะหนึ่งสำหรับคนที่กำลังโสดไร้คู่ถ้าหากคนที่เข้ามาในชีวิตไม่ใช่คนต่างถิ่นต่างที่หรือคนที่เคยมีประสบการณ์มีครอบครัวมาแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรเร็วนักในเดือนกรกฎาคมนี้ยังมีดาวอังคารดาวมฤตยูและดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนทุสถานะได้แก่เรือนอริและเรือนมรณะให้ระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากเรื่องของความเครียดการโหมงานหนักเกินไปหรือเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่มาจากของมีคมโลหะหรือเครื่องจักรด้วยนะครับอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกระดูกและฟันระบบประสาทกรดไหลย้อนหรือใครที่มีโรคประจำตัวเป็นดิสิดวงทวารอยู่แล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินการขับถ่ายจากปรากฏการณ์ที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนกัมมะอยู่กลางศีรษะของชาวลัคนาราศีตุลการหมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาการดำรงตนอยู่ในทำนองคลองธรรมเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะจะเป็นตัวช่วยเสริมกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตพลังของพฤหัสบดีกุรุเทพจะช่วยดึงดูดกัลยาณมิตรผู้รู้ผู้ให้คำแนะนำปรึกษาชี้นำแนวทางเพื่อความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จให้กับชีวิตส่วนถ้าใครต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อปรึกษากับทางอาจารย์ดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลถือว่าโคจรอยู่ในเรือนที่ดีเป็นราชาโชคและย้ายราศีแล้วก็โคจรเข้าสู่เรือนลาภะคือเรื่องของโชคลาภผลประโยชน์หรือความสำเร็จการทำบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการเสริมกำลังของดาวประจำตัวอาจารย์ก็ยังเน้นไปที่ดาวศุกร์คือการทำบุญใส่บาตรพระจำนวน21รูปการทำบุญเกี่ยวกับเครื่องอุปโภคบริโภคหรือการถวายสังฆทานการช่วยเหลือผู้ที่อ่อนด้อยกว่าตนเด็กกำพร้าคนชราคนพิการผู้ป่วยที่ยากไร้การหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางรำพึงซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระศุกร์ในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติทั้งหมดที่แนะนำไปแล้วนี้ก็สามารถเลือกทำเอาตามความเหมาะสมหรือความพร้อมของแต่ละคนนะครับเมื่อได้ทำแล้วให้ตั้งจิตตั้งใจระลึกถึงความดีอันนั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาและหมดสัญญาต่อกันไปแล้วคือยังจำกันได้และลืมเลือนกันไปก็คงเหลือแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่คอยส่งผลเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่รอบตัวและจะมาถึงตัวเราในอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่านเท่าที่จะนึกได้นะครับในลำดับนี้ค่อยๆนึกไปทีละเล็กทีละน้อยไม่ต้องรีบอาทิบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเป็นต้นแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีเป็นพยานในท้ายนี้ก็ขอให้ความดีทั้งหลายสำหรับที่ทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจทำไว้ดีแล้วจงมาส่งผลให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวง
กระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ